อนนี้นะฮะเราได้อยู่น้ำตกไม่ได้น้ำตกอะไรนะหาดสวรรค์ดูบรรยากาศของหาดสวรรค์ให้ก่อนครับวันนี้เรามาถ่ายทำนะครับสามซ่าพาเที่ยวมาให้กำลังมันเลยครับดูทำการโดนนะครับไม่ดูนะฮะผ่านเสียงตายโดนบ้างดูนะฮะให้เห็นเลย